นี่ตัวอะไรวะเนี่ย We have something you won't believe 'Welcome to Sydney Harbour. Carved out of sandstone 29 million years ago, this river valley was flooded by rising sea levels, creating the world's largest natural harbour that we know today. Home to over 600 species of fish, welcome to the most beautiful harbour in the world. เดี๋ยวเราไปดูกองนะคะพายุวนไปเรื่อยๆนะเฮ้ยสวยอ่ะ
มกันนะคะแล้วก็เพื่อนขึ้นมาแล้วตัวนี้นี่เราเห็นดูกองแล้วก็เห็นปลากระเบนแล้วนะคะที่อควาเรียมนี่สวยมากเขาจัดดิสเพลย์ดีมากเลยนะคะแล้วก็เด็กๆเยอะมากขนาดฝนตกแล้วนะฝนตกหนักมากแต่คนที่นี่ไม่หวั่นไหวนะคะเขาก็พาลูกๆหลานๆมากันเต็มเลยฮัลโหลยาย แปลงเสียงเหรอเสียงอะไรที่นี่นะคะมีรูปให้เราฟรีนะตอนถ่ายเราก็จะถ่ายที่